ฮัลโหลดินคะซันมีเรื่องอยากจะคุยด้วยอะค่ะบอกแล้วไงว่าคุยกันคืนนี้คุยกันคืนนี้มันคงไม่ได้หรอกมั้งคะดินคือเดี๋ยวคืนนี้รันก็ต้องไปกับแม่ด้วยอะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาคุยคือรันมีเรื่องอยากจะบอกดินนะคะแล้วรันเองก็ไม่อยากจะเก็บมันไว้อีกต่อไปแล้วอะครับดิ๊กจะไปหาโทนี่ใช่ไหมเปล่านะคะดินไม่ต้องมาโกหกเลยนะแม่จอมจุนผมบอกมาแล้วดินคะรันขอโทษนะคะมันไม่ใช่อย่างที่ดินคิดนะคะฟังรันอธิบายก่อนนะดินนะใจเย็นๆรันกับโทนี่เป็นเพื่อนกันเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่ดินคิดเลยนะคะเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เพื่อนกันทำไมต้องมาโกหกปิดบังกันอย่างนี้ด้วยฮะเคยรับปากกับผมใช่ไหมสัญญากันเลยใช่ไหมว่าจะไม่ไปเจอโทนี่นี่ผิดสัญญากับผมนะก็รันไม่อยากให้ดินรู้สึกไม่ดีอย่างที่ดินรู้สึกอยู่นี่ไงไม่เชื่อแล้วโกหกผมมาสองครั้งแล้วผมจะเชื่อรันอีกได้ยังไงโกหกสองครั้งสองครั้งอะไรอะคะที่เราไม่อยากมีลูกและแอบไปกินยาคุมคิดว่าผมไม่รู้อะโกหกผมไว้เยอะจนจำไม่ได้สิรันขอโทษค่ะโอเคค่ะดินรันยอมรับผิดรันขอโทษนะคะแต่ดินฟังรันก่อนนะที่รันต้องโกหกดินเนี่ยก็เพราะว่ารันรักดินรันไม่อยากให้ดินต้องเสียใจยังไงล่ะไม่อยากให้ผมเสียใจรักผมอย่างนั้นนะแล้วตอนนี้ที่ผมรู้สึกมันยิ่งกว่าเขามาเสียใจคนรักกันน่ะไม่โกหกกันหน้าด้านๆอย่างนี้หรอกดินนี่ดินหมายความว่ายังไงอ่ะดินคิดว่ารันไม่รักดินอย่างนั้นหรอถ้ารันไม่รักดินรันจะมาแต่งงานกับดินทำไมจะมาอยู่กับดินทำไมอ่ะแล้วต้องมาทนให้แม่ว่าดินทนให้คนอื่นเขาว่าว่าดินมาหลอกรันให้รักดินให้หลงดินคนรักกันน่ะมันไม่ต้องอดทนหรอกนะดินหมายความว่ายังไงนี่ดินจะเลิกกับรันอย่างนั้นหรอผมไม่ได้พูดอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแล้วหมายความว่ายังไงล่ะผมหมายความว่าความรักมันทำให้คนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วต้องมีแต่ความสุขสิแล้วที่ผ่านมามันไม่มีความสุขอย่างนั้นหรอทำไมดินต้องพูดแบบนี้ด้วยอ่ะอย่ามาพูดอย่างนี้นะทำไมต้องมาทำให้ผมรู้สึกผิดด้วยทั้งที่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมพูดอย่างเอาไปตีความเป็นอีกอย่างนะแล้วก็โทษทั้งหมดเป็นความผิดของผมอย่างนั้นนะ ใช่สิผมมันไม่มีความหมายอะไรแล้วนี่เราก็เห็นคนอื่นดีกว่าผมอยู่แล้วนี่ผมมันก็แค่หมาหัวเน่าตัวนึงที่เราไม่ต้องการแล้วดินคะรันว่าตอนเนี้ยเราอยู่คุยกันก่อนดีกว่าพูดตอนนี้ก็พูดไม่รู้เรื่องหรอกไม่ต้องหรอกผมมันพูดไม่รู้เรื่องแล้วล่ะไปคุยกับไอ้คนนี้มันคุยรู้เรื่องเหรอไปคุยกับไอ้โทนี่ไปอยู่กัน2ต่อ2เลยนะแล้วก็ไม่ต้องมาสนใจเลยนะไม่ต้องมาดูดำดูดีเลยไม่ว่าผมจะเป็นอะไรดินอย่าเพิ่งวางสิ